สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction ครับผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมกับซีรีส์เรื่องตรวนธรณีครับหรือ Chain of Heart นะครับ EP ที่1นะครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนนะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับผมกับทาง Chain of Heart นะฮะก็ดีใจมากจริงๆอยากดูเรื่องนี้นานมากแล้วนะครับผมก็แบบว่าไปหาว่าเขาจะให้เรา react ไหมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือได้เสียงตอบรับกลับมาว่า react ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาดู EP 1ไปด้วยกันนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแหละไม่ค่อยมีพื้นไม่ค่อยรู้มาก่อนเลยว่าเรื่องย่อกับอะไรด้วยความที่ตัวนิยายเองเนี่ยก็ไม่ได้อ่านนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวซีรีส์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดูเทรลเลอร์เลยแต่พอจะรู้เรื่องย่อๆอยู่บ้างที่เขาอธิบายมาว่ามีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยครับผมเป็นตัวละครเนี่ยชื่อว่าเคนนะครับผมเป็นเชฟหนุ่มนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เขาเหมือนกับว่าเขาน่าจะมีแฟนนะครับผมซึ่งอดีตคนรักของเขาเนี่ยชื่อว่าดินนะครับผมแล้วเดี๋ยวดินเนี่ยจะถูกฆ่าตายพอดินถูกฆ่าตายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอเคเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วเขาต้องช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเลยไปช่วยพ่อแม่ของดินเพื่อจะปกป้องนะครับสิ่งที่จะเกิดอันตรายตามมาอะไรเงี้ยเขาก็ไปช่วยปกป้องพ่อแม่ของดินอะไรเงี้ยซึ่งขณะที่จะกำลังปกป้องครอบครัวของคนรักของเขาเนี่ยเขาก็เหมือนกับไปเจอชายหนุ่มแปลกหน้านะครับคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีชายลึกลับเข้ามาอีกนะฮะทำให้เขารู้สึกว่าสับสนว่าคนตรงหน้าคนเนี่ยทำไมเหมือนกับดินจังเลยทำไมเป็นคนเดียวกับแฟนเขาหรือเปล่าเป็นคนเดียวกับชายที่เขารักหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งทำให้เขาสับสนซึ่งอันเนี้ยเข้าใจว่าตัวละครตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเอกคนหนึ่งนั่นก็คือลู่หรือเฉิงต้าลู่นะครับผมซึ่งจะเป็นตัวละครในเรื่องเหมือนกันก็ต้องรอดูว่าเรื่องจะเป็นยังไงก็คือรู้มาคร่าวๆประมาณนี้เลยรายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับผมซีรีส์เนี่ยก็คือเริ่มวันนี้วันแรกนะครับ18กุมภาพันธ์นะครับมาทุกคืนวันเสาร์นะครับผมทางช่อง3นะครับเวลา 4:40 นาทีนะครับทุกคนสามารถไปตามดูกันได้นะครับเป็นการฉายสดที่ช่อง3นะครับผมแล้วก็มีย้อนหลังต่อมานะฮะย้อนหลังเนี่ย 5:10 นาทีทาง iQIYI นะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชันอันคัทนะครับทุกคนก็สามารถไปตามต่อได้ใน iQIYI เช่นกันนะครับก็แล้วแต่ว่าทุกคนสะดวกตรงไหนก็สามารถดูตรงนั้นได้เลยนะครับหรือจะดูพร้อมพี่แฮมก็ได้นะครับทาง reaction นะครับซีรีส์เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับ EP ที่1ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงจะบอกเลยว่าโปรดักชันอลังการแน่เห็นเทรลเลอร์แวบๆแล้วดูแบบว่าโหงานภาพคือจัดเต็มมากๆนะครับผมแล้วตัวละครแต่ละคนมีการยิงปืนกันด้วยมีความแบบบูล้างผลาญกันด้วยต้องรอดูสิว่าเรื่องราวจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเข้มข้นแค่ไหนนะครับเห็นพี่กบทรงศิษย์เล่นด้วยนะเรื่องนี้น่าสนใจมากๆโอเคก่อนอื่นเลยขอบคุณนะครับผมทาง Maximum Solution นะครับผมช่อง3นะครับผมแล้วก็ iQIYI ที่อนุญาตทำ reaction ตรวนธรณีได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับกับ EP ที่1ครับตรวนธรณีไปเลยบูมคัดมีน้องมาร์คเล่นเรื่องนึงนะฮะน้องมาร์คเรียมทีวีป๊อปปี้ตรวนธรณี Chains of Heart เปิดมาก็ CG เลยเหรอ
กูอยู่ไหนทำไมมึงทำไมอย่าพอแล้วของอยู่ไหนว่าไงอุ๊ยคนอื่นยิงใส่ชุดดำผ่านไปญี่ปุ่นเหมือนน้องไฮมีร้านดังๆอยู่ที่ตลาดพลูด้วยปะใช่ปะเขาขายร้านขายอะไรสักอย่างอยู่ที่ตลาดพลูพี่เคนผมดีๆพี่ที่เรียน CTU อ่ะพี่ผมเองผมเองขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เจอกันครั้งแรกอะพี่ ถ้าพี่ไม่บอกว่าพี่เป็นเชฟอยู่ร้านจูเฉีย ร้านมิชลินสตาร์3 ดาวอะผมต้องคิดว่าพี่อะอยู่แก๊ง 14K แก๊งมาเฟียเกาลุนในตำนานแน่ๆ ชื่อเคนตัวเคเหมือนกันอีกแล้วนี่พี่ฝึกอะไรต่อมีอะไรเนี่ย พี่จะไปรบที่ไหนฮะ ผมล้อเล่นเองพี่ ไม่เห็นต้องโกรธอะไรขนาดนี้เลย ใจเย็นพี่ใจเย็น โลกมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดหรอกดี โลกไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด โลกไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด พี่คนโดนทำร้ายอ่ะ ๆ อย่าไปยุ่งกับมัน ทำไมอะพี่ เราต้องไปช่วยนะ มันมีปืนไม่เห็นหรอ ไม่อะพี่ เฮ้ย อยากจะช่วยเขาแต่ทำอะไรไม่เป็นโอ้คนนี้คือใครชายหนุ่มลึกลับเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกัน ป้า เป็นไรเปล่าฮะ ไม่ครับ ไม่เป็นไรครับป้า ดีๆอะครับเขาโดนแทง ใช่ครับป้าอ่ะคนไทยเหรอ ครับงานการพาเข้าไปในร้านไป ไม่ใช่ญี่ปุ่นกอเกาลูนเหรอ มองหาใครอ่ะ เมื่อกี้มีคนช่วยผมครับป้า ไม่เห็นมีนี่ ไป เข้าร้าน ฮ่องกงกอเกาลูน เบาๆนะครับ โอ้ย ที่ดูผิดเขาเป็นญี่ปุ่น โอ้ย เป็นไง ไหวไหม ไปหาหมอไหมไหวครับไหว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยไปหาหมอได้ครับ พวกเกเรมันเยอะนะ เนี่ยวันหลังมีอะไรก็โทรแจ้งตำรวจ ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ดีนะครับ ที่พี่เคนมาช่วยอะผมเลยโดนแค่มีดไม่งั้นแล้วแย่เลย ถ้าเป็นลูกปืนมันคงตายไปแล้ว ชีวิตจริงมันพลาดแล้วมันพลาดเลย หัดนึกถึงครอบครัวและคนที่มึงรักบ้างเนี่ย เฮียเขาเป็นอะไรอ่ะ
เชิญครับ ถ้าดินเขาเห็นแกเป็นแบบนี้เนี่ย เขาคงทุกข์ใจ ดินอาจจะกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ เหมือนเองตอนนี้ก็ได้ ไม่งั้นก็คงจะมีคนพบร่างเขาบ้าง ถ้างั้นดินก็ต้องติดต่อหิน ติดต่อทรายหรือติดต่อเกณฑ์หรือไม่ก็ติดต่อลุงกับป้าดิป้า สวัสดีไม่ตาย มันจะ2 ปีแล้วอะ แล้วแกจะจมปลัก อยู่ในมุมมืดของแกอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ฮะ จนกว่าคนที่ทำเกิดดินมันได้ชดใช้กรรมไงป้า แกอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะ ใครเข้ามาในบ้าน เอาอีกแล้วเพิ่งสังเกตตำนานสาวทอผ้าอีกแล้วยังไงแกเป็นใครพอเห็นขอบตายนี่ไม่เห็นอีก
นี่ฝึกมาขนาดนี้นี่ถ้าโจรมาฆ่าก็ตายไปแล้วเนี่ยฝึกมาขนาดนี้นี่คือเขาแตะตัวยังไม่รู้เลยว่าโดนแบบอยู่มีคนข้างๆชอบความแบบเป็นเงาสะท้อนเนาะรูปคนรักน้ำครับ ขอบคุณนะครับ คราวหลังก็ระวังตัวหน่อยนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปคนเดียวแบบเนี้ยมันอันตราย ว่าแต่คุณชื่อ เรียกผมเคนก็ได้ครับ โอเคแล้วเคนจะกลับตอนไหนครับ ยังไม่อยากกลับอะครับ อากาศดีๆแบบเนี้ยอยากอยู่ต่ออีกสักพักครับ ดินเคยฟังนิทานของจีนไหม หนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้า มาทุกเรื่องก็มี ทั้งสองคนเนี่ยเขารักกันมาก แต่แม่ของสาวทอผ้าเนี่ยเขาไม่อยากให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เขาก็เลยใช้ปิ่นปักผมเนี่ยขีดเส้นกั้นบนท้องฟ้าให้เป็นแม่น้ำทำให้ทั้งสองคนไม่มีสิทธิ์อยู่ด้วยกันอีกตลอดกาลแต่พ่อของเขาก็สงสารเห็นใจครับ อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันอีก เขาก็เลยใช้วิธีให้อีกาเนี่ยมาบินเรียงต่อกัน เ
พื่อให้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเพียงแค่ครั้งเดียวในรอบปี วันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปี ดินก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันเหรอครับ ใช่ครับ ฟิลภาพดีมากนะมีความแบบว่ามีความเหมือนดูหนังจีนอยู่ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ ขอบคุณนะครับ นี่คือตาฉันไปทุกที่อย่างนี้เลยเหรอ คนที่ใส่ถุงมือซ้าย คนที่ไปเปิดผ้า คุณที่ช่วยผมเมื่อกี้ ใส่ นี่ ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมสิ ต้องขอโทษคุณ ผมทำคุณตกใจหรือเปล่า อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่คุณคนไทยเหรอครับ ผมเป็นคนที่นี่ครับ พอดีผมทำธุรกิจที่ประเทศไทย ผมก็เลยพูดไทยได้นิดหน่อย ผมปีเตอร์ลูครับ ปีเตอร์ลู ผมเคนจุนครับ ยินดีที่รู้จักครับ เรียกผมเคนก็ได้ครับ มือขวาก็ใส่ คุณเคนชอบดูดาวเหรอครับ อะไรนะครับ คุณชอบดูดาวเหรอครับ แต่ต้องไปดูบนยอดภู ท้องฟ้าในเมืองแบบเนี้ยไม่มีดาวให้คุณเห็นหรอกครับ รู้ภาษาไทยนิดหน่อยแต่รู้จักคำว่าปูนะ คุณเคยดูดาวที่ประเทศไทยไหมครับ ไม่นิดหน่อยแล้ว เคยครับ รู้เยอะแล้วเนี่ย ผมก็เคยครับ สวยนะครับ บอกดาวเนาะ แล้ว คุณมาทำอะไรดึกๆป่านนี้นะครับ ผมนอนไม่หลับอะครับ ก็เลยออกมาเดินเล่น แล้วคุณล่ะ ดึกแล้วเนี่ย แปลกนะครับ นอนไม่หลับนี่แปลกด้วยเหรอครับ ผมก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ผมเห็นเมื่อตอนเย็นพวกนั้นมันลุมกินโต๊ะขึ้นมือเปล่า ผมก็เลยเข้าไปช่วย คราวหลังระวังหน่อยนะ ขอบคุณนะครับ ตกลงศพใครเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าศพดินนะ เสื้อดิน นี่ เป เป็น ล่า ตำรวจ เนี่ย ป่าไม้อะ แต่ดินหายไปเกือบสองปี แต่ แล้ว มัน นะ หายไปตั้งปี2 ปีแล้วนะ เฮ้ย แก หนูมาเจอศพอย่างนี้เลย แก เหรอ ว่าใช่เหรอ เสื้อผ้าหมอใช่ไหมอะพี่ผู้หญิงที่ดูอยู่อะเป็นหมอใช่ป่ะ ใช่คุณหมอใช่ไหม ก็น่าจะใช่ดินแหละแต่แบบ ถามหมอ เฮ้ยหมอเดินมาแล้วลองถามหมอดูดิใครจะถามรู้จักสิ เหมือนจะ คุณหมอคะ ใช่คุณดินหรือเปล่าคะเอาคุณหมอ หมอใช่ดินไหมอ้าว อ้าว เฮ้ยแต่ก็น่าจะใช่แหละ เออภาพเข้าไปดูใกล้ๆนะ รู้เลยอ่ะ ใช่ดิ ฮัลโหล คิดว่าน่าจะเจอศพพี่ดินแล้วค่ะ ทรายจัดการงานศพเรียบร้อยหมดแล้วงานไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายจัดการทุกอย่างเองค่ะ ได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจัดการให้ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมโทรกลับ แม่กำนันมา เจ๊แมว เป็นไงบ้างคะ พี่อินผากับเอ๋เป็นห่วง แล้วนี่เจอน้องดินกันแล้วเหรอครับ เจอแล้วครับ แต่ไม่เหลือเขาอะไรเลย มันก็จะ2 ปีแล้วพ่อ พี่ๆป่าไม้เจอก็ดีแค่ไหนแล้ว เจ้าป่าเจ้าเขาคงเมตตาเห็นใจ หากันแทบพลิกแผ่นดินบทจะเจอก็เจอกันดื้อๆนี่ฉันกับเอ๋ยังช่วยภาวนาให้น้องยังมีชีวิตอยู่เลยนะพี่มีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ ขอบคุณมากครับกำนัน เอ๋ให้คนมาช่วยงานเจ๊แมวกับพี่อิดเขาด้วยล่ะ ได้ค่ะ หมูกรอบโต๊ะ4โต๊ะ7ได้แล้วมา เฮียครับ คือผมอยากรบกวนให้เฮียไปช่วยคุยกับป้าให้หน่อยได้ไหมครับ เรื่องอะไรวะ คือผมอยากจะลากลับบ้านนะครับ นะครับเฮียนะครับ เพิ่งมาอยู่ที่นี่ไม่นานเนี่ย จะขอลากลับบ้านแล้วเหรอ ผมมีธุระสำคัญที่บ้านจริงๆครับ ต้องรีบกลับไปจัดการ นะครับเฮีย มึงไปขอป้าเองนู่น โอ้ยเฮียไปคุยกับป้าตอนนี้ก็โดนด่าแย่เลยดิเฮียช่วยผมหน่อยนะ ออเดอร์โต๊ะ4โต๊ะ7ได้แล้ว ครับ พี่เคน ว่าไงแนน มีคนมาหา ใครอะ ปีเตอร์ลู ไอ ไม่ใช่ หินอายุว่าไงจ๊ะ อิดกับพายุ นี่หน่อยเนี่ย นี่มิชลิน3 ดาวเลยนะ กินเข้าไป เร็วๆเดี๋ยวว่าซ่อมทิ่มตาเลยเร็วๆนั่นแหละ แค่นี้เอาซ่อมทุบหน้าซะหน่อยแหม ไปด้วย
อิดไม่ไหวแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนพี่มึงเนี่ยจะหนีกลับบ้านแล้วนะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปหาคนช่วยเลยว่าแต่มาได้ทีนะมึงอะเพื่อนกูผู้โนสนโนแคร์เวิลด์ไม่ใช้มือถือหรือโซเชียลติดต่อยากชิบเป่งเลย พวกมึงสองคนนี้เหมือนเดิมเลยเนาะไปไงมาไงอะมาที่นี่เพื่อ อุ้ยเดี๋ยวสิ พี่กูดูจริงจังขึ้นเยอะเลยเนี่ย ว่าแต่ดูดาเมจมากขึ้นเยอะเลยนะ คือหินมันมีเรื่องสำคัญจะมาบอกอะ ใช่ใช่สำคัญมากด้วยพี่ คืออะไรเนี่ย กูว่า เดี๋ยวกลับไปคุยในห้องดีกว่า จะบอกว่าเจอศพแล้วเหรอ เจอดินแล้วเหรอวะ เจอแล้วพี่ โลกแม่งไม่ยุติธรรมเลย ทำไมไม่ไปทหารกลับไปดินบ้างวะ เจอแม่งแบบเนี้ย กูขอไม่เจอแม่งดีกว่าอีก เฮ้ย กลับไทยดีกว่าพี่ พ่อแม่เขาเป็นห่วงพี่เนี่ยจะได้ไปงานศพไอ้ดินด้วย มันออกจากหัวมึงได้ไงว่าคำพูดเนี่ย คิดนิดนึง ฮะ ไอเคนจะกลับได้ยังไง มีแค่พวกเราเนี่ยที่รู้ว่าไอเคนยังอยู่ ถ้ามันกลับไปมันก็โดนเก็บดิ thinking อ่ะ คิดนิดนึง ออกจากหัวมาได้ยังไงวะเนี่ยพูดเนี่ยฮะ ก็จริงอ่ะงั้นพี่อยู่เนี่ยไปละพลาดเหมือนกันนะ ตั้งนานก็ไม่พูด ก็คือคนที่ไปหาที่ห้องก็คือปีเตอร์ลูนี่เจอปิ้งห่อลงมา ผมเป็นคนไทย ที่นี่คลินิกผมเอง คุณไม่ต้องพูดอะไรนะ คุณโชคดีแค่ไหนละที่ไม่ถูกรัดคอตายแบบ strangulation มีเลือดออกจุดในตาขาวกับใบหน้าเล็กน้อย ฉลาดดี เอามือรับแทน ไม่งั้นก็ตายไปแล้ว ที่นี่ไม่ใช่คลินิกปกติ ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องรู้ว่าคุณเป็นใคร และใครพาคุณมา
ฝากไว้ให้คุณ คุณกลับบ้านได้แล้ว ทาเจอร์ที ชอบความแบบมีรอยที่คอชัดๆเลย อันตรายกับไทย เฮ้ย เคน พี่ไปไหนมา เอ็งไปโดนอะไรมาฮะ ป้าไม่เป็นไรหรือเปล่า ป้าไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงป้าหรอก ห่วงตัวแกเองเถอะ ใครทำอะไรกับเอง มึงใจเย็นๆ กูก็มาไม่ทันเหมือนกัน แน่ ไอ้พวกที่มีเรื่องกับเพียนั่นแล้ววันก่อนอะแต่มีคนเข้ามาช่วยไว้ แล้วเอาตัวพ่อนไปแล้วอะเฮีย เ
ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน ขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่ชุดดำแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกมาช่วยไว้ เนี่ยครับเนี่ยมีใครไม่รู้ขี่บิ๊กไบค์เอาโทรศัพท์มาโยนทิ้งไว้ที่หน้าร้านครับ ปีเตอร์ลู่หรือเปล่าคะคุณคือปีเตอร์ลู่หรือเปล่าคะใช่ด้วยคุณคือคุณปีเตอร์ลู่นี่มันกลับตายนะเคนอย่างที่กูคิดเลยอะมันจับตาดูมึงกับไอ้ดินอยู่ แล้วพอมันเจอศพไอ้ดินมันต้องรีบมาเก็บมือทันทีเลยอะ พวกไอ้นบโดนรูปแล้วพี่ อะไรนะพวกนกถูกจับแล้วเหรอ คนนี้หรือเปล่าครับที่เป็นเพื่อนน้องดินที่หายตัวไป ปกติลูกค้าที่นี่ไม่สั่งเมนูอาหารเหนือครับ มีข้าวซอยไก่ครับ ที่เราพอจะทำให้ได้ อร่อยมากเลยนะครับเนี่ย ยินดีครับ ดีใจนะครับที่คุณชอบ โอเคครับผม EP 1เรารู้สึกว่าเรื่องมันยังมีความแบบยังให้เรางงอยู่หลายจุดเหมือนกันแล้วก็คืองงไม่ได้หมายถึงว่าเรางงกับเรื่องนะครับคือเรากำลังงงกับการกับเรื่องว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปมันเลยเขาไม่ควรดูแนวทางยังไม่ออกว่าตกลงมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เรื่องราวมันเป็นอะไรของใครตกลงว่าการตายของดินคืออะไรดินไปทำอะไรมาถึงโดนฆ่าตายแล้วใครเป็นคนร้ายที่ฆ่าดินและทำให้ตัวเคนตกลงไปในหน้าผาด้วยแล้วก็ไม่เจอว่า2คนนี้กลับมาแล้วเคนก็หายหน้าไปนะครับผมแล้วเคนก็ไปอยู่ที่ไม่แน่ใจว่าเรื่องต้องการสื่อว่าเป็นเกาลูนฮ่องกงหรือว่าเป็นไหนนะแต่โลเคชั่นเหมือนจะเป็นถ่ายที่ไทเปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็เหมือนไปถ่ายที่เนี่ยโซนนั้นแหละนะครับผมก็คือหนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับผมแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาไม่ได้กลับมาเพราะกลับมาแล้วจะมีคนเล็งฆ่าอยู่คิดว่าผู้ร้ายคือกำนันหรือเปล่าที่พี่ตุ้ยเล่นนะครับผมเป็นกำนันคนนั้นหรือเปล่านะครับผมที่มีการตามล่ากันเกิดขึ้นแล้วก็ตัวดินเป็นอาหารป่าไม้อาจจะมีการขนรอบยาเกิดขึ้นแล้วตัวดินเป็นคนเจอยาหรือเปล่าแล้วก็เลยโดนฆ่าตายนะครับผมแล้วตัวเคนก็เลยต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ฝึกซ้อมเพื่อจะกลับมาล้างแค้นอะไรแบบนี้แล้วพออยู่ที่นั่นก็ดันมีคนจะมาฆ่าตัวเคนเหมือนกันนะครับผมซึ่งไม่รู้เป็นใครเอาเชือกมารัดคอแต่ก็มีคนคอยปกป้องนั่นก็คือปีเตอร์ลู่นะครับผมซึ่งคนนี้ก็คือน้องบูมเป็นคนเล่นเนาะก็มาคอยตามปกป้องอยู่ห่างๆนะครับผมมีการใส่ม้งดำมาหาตอนกลางคืนแบบความน่ากลัวนะครับผมมีการมาจับหน้าและมีการจูบปากด้วยก็เลยไม่แน่ใจว่าชายลึกลับคนนี้เนี่ยนามว่าปีเตอร์ลู่เนี่ยคือใครนะครับผมคือดินที่แปลงโฉมมาหรือว่าคือใครกันแน่เนี่ยเรื่องมันยังไม่เล่ามันยังมีความให้เราสับสนอยู่ว่าทำไมคนนี้ถึงทวินหาตัวเคนจังเลยและเขาคือใครกันแน่อะไรแบบเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ยังสับสนอยู่ยังงงอยู่ก็เลย
เราคิดว่าตรงเรื่องย่อก็บอกเราไกลๆแหละว่าเอ๊ะทำไมคนนี้มีความเป็นดินหรือเปล่านะคนนี้คือใครกันแน่มันรู้สึกผูกพันกันมานานเหลือเกินก็เลยไม่แน่ใจว่าหรือว่าเป็นดินแปลงโฉมมากันนะหรือว่าจริงๆแล้วดินตายไปแล้ววิญญาณของดินมาอยู่ในร่างนี้กันนะคืออันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้คนดูยังแบบต้องติดตามต่อว่าถึงจะรู้ว่าเรื่องนี้คืออะไรแล้วตัวเคนจะกลับไปล้างแค้นหรือเปล่าเพราะดูตัวอย่างตอนต่อไปเหมือนเคนจะกลับไทยนะครับผมแล้วก็น่าจะมีการไปล้างแค้นกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนที่จะหมายปองร้ายเคนอยู่เขามีคำเตือนบอกว่าอย่ากลับไทยนะและการที่แค่แบบว่ามี3คนมาแบบมาหาเรื่องบ้านของเคนน่ะไอคนปีเตอร์รู้ถึงขนาดจับ3คนนั้นไปทรมานแล้วก็ระเบิดทิ้งอ่ะคือแบบว่าต้องขนาดนั้นกันเลยทีเดียวนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องปกป้องขนาดนั้นรวมถึงแบบคือปกป้องแบบเหมือนเป็นเงาตามตัวเอางี้ดีกว่าคือแทบจะไปไหนก็คือปกป้องตลอดเวลาคือทำไมต้องขนาดนั้นเนี่ยยังหาสาเหตุการปกป้องไม่ได้รวมถึงเพื่อนอิดนะครับผมกับตัวพายุที่มาหาที่ต่างประเทศเนี่ยก็เหมือนจะเอาสารมาบอกสักอย่างหนึ่งน่าจะมาบอกว่าดินตายแล้วนะครับผมแล้วก็จะยังไงต่อไปอะไรแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีคำถามเยอะมากๆอ่ะที่อยากจะรู้แต่รู้สึกว่ายังไม่อยากจะถามมันตอนนี้อยากจะรอดูก่อนนะครับว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อทีนี้มาพูดถึงเฉพาะ EP 1แล้วกันแล้วว่า EP 1เนี่ยเป็น EP ที่สำหรับเรานะด้วยความที่คำถามมันเยอะด้วยแหละมันรู้สึกว่าตอนดูไปมันจะมีความแบบถามเยอะอ่ะคือคิดในหัวแล้วถามอยู่ตกลงมันยังไงวะเรื่องมันจะเป็นยังไงวะเรื่องมันเหมือนเดาต้องให้ตามคาดเดาตลอดเวลาแต่มันขาดเสน่ห์บางอย่างไปอ่ะความรู้สึกของเรานะมันคือขาดเสน่ห์หรือขาดการเล่าเรื่องหรือการเราไม่แน่ใจมันอยู่ตรงไหนเราก็ไม่ได้จบสายบันเทิงหรือสายเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะแต่ถ้าเอาเท่าที่เราดูแล้วกันนะความรู้สึกฟีลลิ่งของการดูแล้วกันนะรู้สึกว่าเรื่องมันค่อนข้างแบนๆไปนิดนึงมันเหมือนจะตื่นเต้นมันเหมือนจะน่าติดตามแต่มันยังขาดสีสันอะไรบางอย่างไปจนรู้สึกว่าเวลาเราตอนที่เราดูรู้สึกว่ามันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่างจนรู้สึกมันขาดเสน่ห์บางอย่างไปอะครับทำให้รู้สึกว่าการเล่าเรื่องมันดูค่อนข้างที่จะแบนจนเกินไปอีกอย่างหนึ่งคือตัวนักแสดงเองเนี่ยเรารู้สึกว่าจังหวะที่ไฮเข้าคู่กับพี่กบทรงสิทธิ์เนี่ยพี่กบคือเล่นออกมาได้ทรงพลังมากๆแต่พอมันเป็นไฮรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันมีความดรอปไปนิดนึงไฮจะมีความทรงพลังบางฉากนะครับโดยเฉพาะฉากดราม่าฉากที่เขาเล่นแล้วเหมือนกับแบบว่าอยู่กับตัวเองฉากที่เหมือนกับว่าต้องตัดอารมณ์ต้องเปลี่ยนสวิตช์อารมณ์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราชอบฉากหนึ่งมากคือฉากตอนที่เหมือนกับแบบจังหวะที่คุยกับพี่กบและเดินออกไปจากห้องนั้นแล้วก็ตัดอารมณ์ว่าผมต้องกลับไปล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกคือฟิลนั้นดีมากๆกับฟิลเวลาเขาดราม่าคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนรักเวลามองดวงดาวอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาเล่นออกมาได้ดีนะฮะในเรื่องของสายตาแต่รู้สึกว่าการตัดสลับฉากบางฉากหรือการตัดเล่าเรื่องบางอย่างมันยังมีความให้รู้สึกว่าจะให้ติดตามเหมือนอยากจะให้เราติดตามแต่มันมีแฝงความงงๆอยู่ในนั้นแล้วเขารู้สึกว่าเราเหมือนกับโดนแหลกออกไปจากห่วงอารมณ์ของการเล่าเรื่องของเขามันเหมือนกับว่าอาจจะติดตามนะแต่รู้สึกว่าเริ่มสับสนกับการตัดต่อของเธอแล้วเริ่มจะรู้สึกหงุดหงิดกับการตัดต่อของเธอแล้วมันจะมีความแบบนั้นอยู่แต่ก็อีกใจนึงก็อยากจะรอดูเขาซิเขาจะเล่าเรื่องแบบไหนออกมาอยากจะดูน่าติดตามหรือเปล่ารอดูต่อไปอะไรแบบนี้มันจะมีความแบบนี้อยู่ตลอดเวลาจนรู้สึกว่ามันเหมือนทำให้เราหลุดไปจากอารมณ์ของเรื่องตรงเนี้ยจุดหนึ่งแล้วมาทำให้รู้สึกว่าหรือว่าเรื่องมันดูแบนจนเกินไปเหมือนจะบทน่าติดตามแล้วอยู่ก็ถูกกระชากหายไปเหมือนกำลังจะน่าติดตามแล้วก็ถูกดึงลงมาใหม่มันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นนะครับใน EP 1แต่ถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจนะแล้วรู้สึกว่าด้วยความที่ธีมของเรื่องความน่าสงสัยของเรื่องว่าทำไมถึงต้องแบบมีการตามล่าเกิดขึ้นบทบู๊ต่างๆงานภาพมันจะมีหลายๆอย่างที่ดึงเราได้อยู่แต่การเล่าเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะแบบโดนคือพูดไงทีเหมือนกับเรากำลังโดนดึงออกมาจากตัวเรื่องทำให้รู้สึกว่าเราไม่อินไปกับตัวเรื่องตรงเนี้ยนิดหนึ่งต้องรอดู EP 2แล้วรู้สึกว่าความเข้มข้นมันน่าจะค่อยมากขึ้นพร้อมๆกับความน่าสงสัยที่ค่อยๆลดลงไปนะครับผมแต่ EP 1ถามว่าเราสำหรับเรานะเปิดตัวได้ค่อนข้างว้าวแต่ยังรู้สึกว่าเรายังดึงเราไม่ได้รวมถึงซีนโรแมนติกหรือพาร์ทโรแมนติกมันยังมีความแบบมันยังไม่กระชากเราทันทีมันยังแบบคุกเราไว้ไม่ได้พูดยังไงดีมันเหมือนกับแบบเอางี้แล้วกัน EP 1มันยังขาดซีนที่เรารู้สึกประทับใจมันยังไม่มีซีนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยซีนเนี้ยโคตรประทับใจเลยเปิดมา EP 1คือปังมากอยากจะแบบบอกต่อทุกคนว่าซีนนี้คือดีมากยังไม่มีฟีลแบบนั้นนะครับผมแต่ถามว่ามีมวลเคมีอะไรบางอย่างที่ชอบไหมมีชอบฉากที่สะพานที่เหมือนกับว่าตัวของปีเตอร์ลูเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็พูดถึงแบบว่าคุณเคยมองดวงดาวไหมอะไรแบบนี้ความรู้สึกคือมันความรู้สึกเฮ้ย
มันมีเคมีบางอย่างที่2คนนี้มีต่อกันแล้วมันดีจังเลยแต่มันยังส่งพลังออกมาได้ไม่เยอะมันยังมีความแบบเคมีบางอย่างที่มันยังไม่ได้ออกมาแบบจริงๆจังๆมันมีความรู้สึกว่าความทวินหาบางอย่างในแววตาของบูมที่เล่นออกมาผ่านตัวปีเตอร์ลูประมาณนั้นแต่มันยังไม่แบบดึงออกมาสุดเลยขนาดนั้นนะแต่มันเห็นอยู่อะไรเงี้ยตรงเนี้ยนิดนึงที่รู้สึกว่าโอเคแล้วก็มีแบบพวกซีนเล่าเรื่องของดวงดาวสาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวอะไรแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เอามาประกอบกันในการที่ทำให้รู้สึกว่าการมองดวงดาวมันทำให้นึกถึงใครคนหนึ่งและการมองดวงดาวมันทำให้เรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับคนคนนี้อะไรแบบนี้ยังไงดีอะเรารู้สึกว่าถ้าพูดถึงภาพรวมแล้วกันนะครับภาพรวมยังออกมาในโทนที่ดูดีนะครับผมเพราะว่าเรายังชอบสีสันที่เขาใส่เข้ามาในเรื่องนะครับผมการบทบู๊ความน่าสงสัยความน่าสนเท่ความลึกลับที่ใส่เข้ามานะครับยังน่าสนใจอยู่การเล่าเรื่องซาวประกอบหรือว่าตัวนักแสดงเองถ่ายทอดออกมายังน่าสนใจอยู่แต่นั่นแหละรู้สึกว่ามันยังขาดหมัดฮุกอะไรใน EP 1ไปสักหมัดหนึ่งมันยังขาดการเล่าเรื่องที่ดึงดูดเราในบางจุดนะครับผมตรงเนี้ยมันยังขาดไปอยู่เรารู้สึกว่าตลอด EP ที่ดูมามันเลยเหมือนกับแบบค่อนข้างที่จะวิ่งกราฟเป็นแบบเนี้ยมันยังไม่มีความแบบหวือหวาในการที่กระชากอารมณ์ของเรานะครับผมในฐานะคนดูแต่ติดตามต่อครับผมรู้สึกว่าตัวคู่เอกของเรามันมีอะไรบางอย่างที่มีความเคมีต่อกันที่น่าสนใจและอย่างหนึ่งคือเราว่ามันมีความน่าสงสัยอยู่ในเรื่องเยอะซึ่งเราก็อยากจะรู้ต่อไปว่าใน EP ต่อไปมันจะอะไรกันวะตกลงเรื่องมันคืออะไรกันแน่ทำไมต้องหนีกันมาทำไมต้องตายทำไมต้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความอยากให้ถามอยากให้รู้อยู่นะครับผมแล้วเขาจะกลับไปล้างแค้นไหมอะไรแบบเนี้ยเราว่าอย่างหนึ่งนะที่สำคัญคือ EP 1มันขาดการเล่าเส้นเรื่องหลักที่ดีพอที่ทำให้เรารู้สึกอยากติดตามกับมันนะครับผมมันเหมือนกับไม่คุกเราพอในเส้นเรื่องหลักมันเหมือนกับเรากำลังดูไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังจะไปไหนเหมือนเรื่องกำลังกระจัดกระจายอยู่รอให้เราประกอบร่างมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูใน EP 2แต่ EP 1สำหรับเรานะรู้สึกว่ามันยังทำงานได้ไม่ดีพอในการที่จะดึงเราให้รู้สึกว่าตกลงมันอะไรกันวะเนี่ยเรื่องนี้กำลังเล่าเรื่องอะไรอยู่ตกลงมันจะเป็นยังไงต่อไปมันเหมือนมีความสงสัยอยู่เยอะพอสมควรแล้วมันดึงเราไว้ไม่ได้ต้องรอดู EP 2แล้วกันว่า EP 2มันจะสามารถจะเอาจิ๊กซอว์หลายๆชิ้นมาปฏิบัติต่อเป็นก้อนเดียวกันได้หรือเปล่าทำให้เรายึดไปกับมันและดึงอารมณ์เราให้ไปกับเส้นทางของมันได้ต้องรอดูครับประมาณนี้นะครับผมกับ EP 1นะครับตรวนโธรณีครับผมหรือ Chain of Heart นะครับผมชื่อเรื่องมันบอกแล้วเนาะว่า Chain of Heart ตรวนโธรณีเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเกี่ยวกับการแบบดึงรั้งหรือผูกพันหรือผูกติดอะไรไว้สักอย่างหนึ่งกับความสัมพันธ์หรือโชคชะตาต้องรอดูว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมก็ใครคิดเห็นยังไงลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่า EP 1ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับเราก็คือประมาณนี้แหละที่คอมเมนต์ไปนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อโอเคขอบคุณอีกครั้งนะครับผมสำหรับการติดตามกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย